วันนี้ที่วัดเย็นนะเอาเรื่องอยู่10 กว่าองศายังไม่มีน้ำค้างแข็งแต่ตัวแข็งแล้ว ดูพวกเราภาวนานะดูดีนะตั้งอกตั้งใจทำมันไม่ได้ยากเกินไปหรอกอยู่ที่เราเด็ดเดี่ยวพอไหมที่มีความมุ่งมั่นห้าวหาญที่จะปฏิบัตินะเรามีสัมมาวายามะมีความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น กล้าหาญจะสู้กิเลสนี่หลวงพ่อไม่อยากแกมกายเลยนะทำแกมทีเดียวหมอมองหลายคนนะแบบฝึกตัวเองให้ชินนะที่จะสู้กิเลสวิธีสู้กิเลสก็ต้องมีสติไม่มีสติสู้อะไรไม่ได้หรอกกิเลสเอาไปกินหมดจิตของเรามันมีอยู่3 อย่างนะจิตที่เป็นกุศลนะทุกดวงเลยต้องมีสติจิตเป็นอกุศลนะทุกดวงไม่มีสติจิตที่เป็นกลางๆไม่เป็นกุศลไม่เป็นอกุศลอันนี้ก็ไม่ได้มีสตินี่แต่จิตที่เป็นกุศลนะถึงจะมีสติให้เราพยายามฝึกสติของเราให้ดีก่อนที่เราจะฝึกสตินะต้องตั้งใจให้เด็ดเดี่ยวก่อนมันในเบื้องต้นมันก็ยากแหละเพราะเราเคยชินกับการขาดสติเราไม่เคยชินที่จะมีสติวันๆนะเราก็เอาแต่หลงไปเรื่อยๆมันไม่ได้มีสติจริงตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เกิดมานะก็หลงตลอดนะยังเป็นเด็กนอนแบบเบาะใครมาเยี่ยมมาผู้ใหญ่ก็มาหาชอบมาร้องจ้าเอ๋จ้าเอ๋ดึงความสนใจให้เราออกข้างนอกถูกฝึกให้สนใจของข้างนอกตั้งแต่เกิดแล้ว เราไม่เคยชินที่จะรู้สึกตัวเราเคยชินที่จะหลงที่จะขาดสติยังจะต้องพยายามฝึกนะตั้งใจให้เด็ดเดี่ยวเกิดมาชาตินี้มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาแล้วอย่าให้เสียโอกาสนานๆพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้สักองค์หนึ่งนี่เรามีบุญได้เกิดในยุคนี้ที่พระศาสนายังดำรงอยู่อย่าเสียโอกาสตั้งใจมุ่งมั่นเด่นเดี่ยวนะอย่าปลดปล่อยตัวเองจากอำนาจของกิเลสตัณหาทั้งหลายให้ได้เราแต่ละคนไม่ได้มีอิสรภาพเราแต่ละคนนะตกเป็นทาสของกิเลสตัณหามันเป็นเจ้านายลึกลับนี่ตัวตัณหาเนี่ยมันเป็นเจ้านายที่ลึกลับ เราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นทาสของมันอย่างถ้าเราไปเป็นทาสของคนด้วยกันนะเรายังรู้ว่าตอนนี้เป็นทาสในการที่ตกเป็นทาสของตัณหาเนี่ยไม่รู้ตัวหรอกมันบงการเราทั้งวันเลยนะให้อยากดูรูปให้อยากฟังเสียงให้อยากได้กลิ่นให้อยากได้รสให้อยากหาสิ่งสัมผัสที่ดีอะไรนะให้หลีกเลี่ยงสิ่งที่สัมผัสไม่ดีให้อยากคิดนึกอะไรสนุกสนานเพลิดเพลินมันสั่งให้เราเที่ยวแสวงหาความสุขให้เราหนีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังถูกสั่งอยู่เราก็ทำตามสนอง
ความอยากไปเรื่อยๆอยากดูก็ไปดูอยากฟังก็ฟังอยากได้กลิ่นก็เที่ยวดมอยากลิ้มรสก็เที่ยวหาอะไรกินเนี่ยเที่ยวหลงไปเรื่อยๆนะตามอำนาจที่ตัณหามันสั่งพวกเรามักจะลำพองนะมีความอาหังการว่าไม่มีใครมาสั่งเราได้ไม่มีใครบังคับเราได้ถ้าเราภาวนาจริงๆเราจะรู้เราเป็นทาสเราไม่มีอิสรภาพเรายังตกเป็นทาสอยู่ผู้ที่ได้รับอิสรภาพที่แท้จริงคือพระอรหันต์เท่านั้นเองพระโสดาพระสกทาคาพระอนาคาก็ยังตกเป็นทาสของกิเลสได้อยู่เพียงแต่กิเลสหยาบกิเลสละเอียดแตกต่างกันเท่านั้นแหละนี่ทำไงเราจะปลดปล่อยตัวเองจากการเป็นทาสของกิเลสตัณหาได้ขั้นแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้เราถูกกิเลสตัณหาบงการอยู่ทั้งวันนะสังเกตตัวเองสิเดี๋ยวเราก็อยากอันโน้นเดี๋ยวเราก็อยากอันนี้ตลอดเวลาสังเกตใจเรามีความอยากเกิดขึ้นตลอดเวลาเดี๋ยวอยากดูอยากฟังอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัสที่ดีอยากคิดนึกอะไรที่มันเพลิดเพลินมีความสุขพอความอยากเกิดขึ้นก็เกิดเจตนาเกิดความจงใจที่จะสนองความอยากก็มีทั้งความจงใจฝ่ายดีความจงใจฝ่ายชั่วมีทั้งความพยายามจะไม่จงใจมีหลายแบบ ตัวจงใจตัวเจตนานะคือตัวกรรมเนี่ยจิตเราทำกรรมจิตที่ทำกรรมก็คือจิตที่กำลังสร้างภพอยู่กำลังหลงอยู่ในภพมีสองอันนะมีอุปาทิภพพวกเรามีอุปาทิภพเป็นมนุษย์แต่กรรมภพของเราเนี่ยหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงในใจเราอยู่ตลอดเวลามีความจงใจเกิดขึ้นจิตก็สร้างภพขึ้นมาในใจเราแล้วหลงปรุงดีหลงปรุงชั่วหลงพยายามจะไม่ปรุงตรงที่จิตใจมันปรุงแต่งต่างๆนานารวมทั้งพยายามไม่ปรุงแต่ง จิตมันก็ทำงานตรงที่จิตมันทำงานนะมันจะเกิดภาระทางใจขึ้นมาแต่ตอนนี้ก็ต้องทำงานไปก่อนจิตที่ไม่ทำงานไม่ปรุงแบบนั้นมีแต่จิตพระอรหันต์ของเราพอกระทบอารมณ์นะจิตก็ปรุงดีปรุงชั่วปรุงอย่างนั้นอย่างนี้แต่จิตพระอรหันต์นะมันสักว่ารู้ว่าเห็นไม่ปรุงอะไรต่อไม่ใช่พระอรหันต์ไม่คิดนะพระอรหันต์ก็ยังคิดได้เหมือนที่พวกเราคิดแหละบางคนที่ว่าต้องไม่คิดนะถึงจะใช่ไม่ใช่มโนทวารวิถีทางการทำงานทางใจของพระอรหันต์ก็ทำเหมือนพวกเราแหละเพียงแต่จิตของท่านไม่เสพอารมณ์จิตที่ไม่เสพอารมณ์เขาเรียกชวนะจิตจิตของพวกเราเสพอารมณ์เสพอารมณ์ที่ดีบ้างไม่ดีบ้างตลอดเวลาถ้าเราเสพติดอารมณ์นะเราเป็นทาสของตัณหาก็เอาอารมณ์ที่ดีมาหลอกล่อเราให้เที่ยวแสวงหาเนี่ยเราสังเกตให้ดีพอมีความอยากเกิดขึ้นมันก็จะอยากอะไรบ้างอยากได้มาอยากให้หมดไปอยากรักษาเอาไว้มี3อย่างอยากได้อะไรอยากได้รูปที่พอใจถ้าได้รูปที่พอใจก็อยากรักษารูปนั้นไว้ถ้าไปเจอรูปที่ไม่พอใจก็อยากให้รูปอันนั้นหมดไปสิ้นไปเราอยากอะไรเราอยากได้ยินเสียงที่ดีพอได้ยินเสียงที่ดีเราก็อยากให้เสียงที่พอใจอยู่ตลอดไปถ้าได้เสียงที่ไม่พอใจเราก็อยากให้หมดไปสิ้นไปเนี่ยความอยาก
มันเกิดมันเป็นความหิวอารมณ์นะอารมณ์อยู่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจความอยากก็เลยไปเกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วแต่ละอยากแต่ละช่องทางนะอยากได้3แบบอยากได้มาอยากให้คงไว้อยากให้หมดไป3 6ได้18นี่ตัณหา18ตัวเห็นไหมตัณหามันมีเยอะนะเราค่อยๆสังเกตใจของเราเรื่อยๆเรียนรู้มันไปเวลาความอยากเกิดมันจะสั่งให้เราแสวงหาอารมณ์อยู่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเดี๋ยวก็อยากดูรูปเดี๋ยวอยากดูหนังอยากฟังเพลงอยากหาของอร่อยกินอยากคุยกับเพื่อนที่สนุกสนานอยากไปเรื่อยๆแล้วทำไงเราก็วิ่งเป็นทาสของมันไปมันอยากดูก็วิ่งไปดูอยากฟังก็วิ่งไปฟังอยากคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็วิ่งไปคิดหลงไปคิดเนี่ยสังเกตให้ดีนะความอยากมันเกิดทั้งวันนะถ้าเราไม่เคยสังเกตไม่เคยเห็นความอยากของตัวเองเราก็นึกว่าเราเป็นอิสระที่จริงเราไม่อิสระเลยเราถูกบงการอยู่ตลอดเวลาลองสังเกตดูนะว่าจริงหรือไม่จริงเห็นจิตที่หิวอารมณ์ไหมไม่ใช่หิวอารมณ์นะอย่างถ้านั่งเฉยๆส่วนใหญ่ก็ไหลไปคิดหิวอารมณ์เรียกธรรมารมณ์ใจมันทำงานหัดสังเกตนะไม่มีใครช่วยเราได้เราต้องช่วยตัวเราเองครูบาอาจารย์ก็ได้แค่บอกแค่เตือนว่าเราไม่ได้มีอิสระจริงนะเราเป็นทาสนะเราสังเกตจิตใจตัวเองมันตัณหามันสั่งเราทั้งวันเลยเห็นแล้วน่าเบื่อหน่าย ใจมันอยากพ้นไปจะสู้กับมันก็ต้องเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวไม่ยอมแพ้ถ้ายอมแพ้ก็แพ้ตลอดไปถ้าคิดสู้ยังมีวันที่จะชนะตอนหลวงพ่อยังไม่บวชภาวนาอยู่หลวงพ่อเห็นจิตใจเนี่ยนอกจากถูกตัณหาบงการให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วนะตัวจิตเองก็ถูกอาสวะกิเลสห่อหุ้มอยู่ซึมซ่านห่อหุ้มแทรกอยู่ในเนื้อของจิตแล้วก็เป็นเปลือกหุ้มจิตด้วยเรารู้เลยนอกจากเราเป็นทาสของตัณหานะเรายังเป็นนักโทษของอาสวะกิเลสที่มันห่อหุ้มจิตใจเราอยู่เรารู้สึกทนไม่ได้คล้ายๆเราติดคุกอยู่แล้วก็ถูกผู้คุมมันสั่งทั้งวันเลยเนี่ยพอใจมันเห็นอย่างนี้นะมันเห็นทุกข์เห็นโทษใจมันไม่ยอมจะต้องแหกคุกให้ได้ต้องเป็นอิสระให้ได้เนี่ยพอใจมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวที่จะสู้กิเลสอันนี้คือสัมมาวายามะมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญที่จะฮึดสู้พอเรามีสัมมาวายามะเราก็ต้องรู้วิธีสู้เอาแรงเข้าไปสู้ทำไม่ได้เราก็ใช้หลักที่พระพุทธเจ้าสอนเราคือการเจริญสติปัฏฐานสติปัฏฐานเป็นคำสอนที่สุดยอดเลยนะเป็นแบบฝึกหัดที่สุดยอดจริงๆ
แล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปด้วยเป็นสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาจะทำได้การทำสติปัฏฐานนะเริ่มต้นเราต้องหาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่สักอย่างหนึ่งเครื่องอยู่ที่พระพุทธเจ้าสอนเราก็คือกายร่างกายเราเนี่ยเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์จิตที่เป็นกุศลอกุศลอะไรพวกนี้ก็ทำสภาวะรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันนี้จะดูยากนะกระบวนการทำงานของมันของที่ดูง่ายๆก็ดูกายดูเวทนาดูจิตถ้าจิตเราไม่มีเครื่องอยู่จิตจะร่อนเร่หนีไปตลอดเวลาโดยเราไม่รู้ว่าจิตกำลังหลงทางอยู่เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราต้องดูวิหารธรรมที่พอเหมาะพอดีกับตัวเราเองบางคนถนัดรู้สึกกายบางคนไม่ชอบดูกายอาจจะชอบดูเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์บางคนไม่ชอบดูเวทนานะดูจิตก็ได้จิตที่เป็นกุศลอกุศลส่วนธรรมานุปัสสนานะเป็นของละเอียดทำตรงนี้ง่ายๆก่อนทำตรงที่ง่ายๆได้แล้วต่อไปก็ทำของที่ละเอียดได้ใช้กายเป็นเครื่องอยู่นะยกตัวอย่างให้ฟังใช้กายเป็นเครื่องอยู่ของจิตอยู่ยังไงเป็นเครื่องระลึกรู้เป็นเครื่องระลึกรู้ของจิตคนทั่วไปมีร่างกายมันก็ลืมร่างกายเราคอยรู้สึกในร่างกายของเราบ่อยๆขณะนี้ร่างกายเราเป็นยังไงคนในโลกมันไม่ได้สนใจตัวเองนะมันรักตัวเองแต่มันสนใจของข้างนอกสนใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอะไรภายนอกหรือหลงไปในโลกของความคิดอย่างเวลาเราหลงคิดนะมีกายเราก็ลืมกายมีใจเราก็ลืมใจนี่เราจะเรียนรู้กายรู้ใจของตัวเองได้นะต้องมีสติรู้สติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่นจิตจะจำสภาวะได้แม่นยำเนี่ยขั้นแรกเลยเราต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ก่อนแล้วพอจิตมันทิ้งจากเครื่องอยู่นั้นเราก็จะได้รู้ทันถ้าจิตไม่มีเครื่องอยู่จิตก็ร่อนเร่ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดง่ายๆก็คือดูกายอย่างขณะนี้ร่างกายเราหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้าคอยรู้สึกไว้ไม่ใช่ใจลอยหายใจยังไงก็ไม่รู้ขณะนี้ร่างกายเรานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ก็คอยรู้สึกเนี่ยตอนนี้เรานั่งอยู่รู้สึกถึงร่างกายที่กำลังนั่งใจเราก็จะไม่ต้องหลงลืมร่างกายตัวเองคอยรู้สึกเรื่อยๆแล้วต่อไปพอจิตมันหลงไปคิดเรื่องอื่นหรือหลงไปดูหลงไปฟังอะไรอย่างอื่นมันลืมร่างกายตัวเองถ้าจิตเราเคยชินที่จะรู้สึกร่างกายมันจะหลงไม่นานแป๊บเดียวมันก็จะกลับมารู้ร่างกายได้เนี่ยข้อดีของการมีวิหารธรรมก็คือจะหลงสั้นลงสติเราก็จะเกิดได้ถี่ขึ้นต้องทำนะต้องทำอย่าอวดเก่งกว่าที่พระพุทธเจ้าสอน
บางคนก็ไปกำหนดความว่างกำหนดโน้นนี้พยายามไม่คิดไม่นึกอะไรนะนอกรีดนอกรอยเดินอยู่ในหลักของสติปัฏฐานแล้วปลอดภัยที่สุดขณะนี้ร่างกายนั่งอยู่รู้สึกอย่าใจลอยไปที่อื่นรู้สึกก็ไม่ใช่เพ่งเพ่จ้องนะแค่รู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกายรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวของร่างกายนะทำตัวเป็นแค่ผู้รู้สึกระลึกได้นะถึงร่างกายที่กำลังหายใจออกระลึกได้ถึงร่างกายที่หายใจเข้าระลึกได้ถึงร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนระลึกได้ถึงร่างกายที่เคลื่อนไหวที่หยุดนิ่งสติเป็นตัวระลึกได้ทีแรกก็ระลึกได้แป๊บหนึ่งหลงไปคิดเรื่องอื่นยาวๆนี่ฝึกไปเรื่อยๆนะมันจะหลงสั้นลงมันจะรู้สึกตัวได้ถี่ขึ้นสติของเราก็จะเกิดถี่ยิบขึ้นมาเรื่อยๆทีแรกอาจจะใช้เวลาหลงตั้งนานกว่าจะรู้สึกตัวว่าอ้าวลืมร่างกายไปแล้วฝึกบ่อยๆจิตใจมันจำสภาวะหลงได้พอความหลงเกิดสติรู้ทันนะก็กลับมารู้สึกร่างกายได้อีกก็เห็นร่างกายมันมีอยู่ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าเราไม่มีวิหารธรรมเราจะพัฒนาไม่ได้อย่าอวดเก่งกว่าพระพุทธเจ้าในสติปัฏฐานน่าจะเริ่มต้นด้วยวิหารธรรมบอกกายเยกายานุปัสสีวิหารติมีวิหารธรรมมีวิหารธรรมเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อดีเพื่อวิเศษแต่เพื่ออาตาปีคือการแผดเผากิเลสให้เร่าร้อนถ้าเราภาวนาแล้วเราก็อยากสุขอยากสงบอยากดีไอ้นั้นไม่ได้เผากิเลสเลยกำลังสนองกิเลสอยู่สนองความอยากอยู่เพราะฉะนั้นภาวนานะตั้งใจให้ถูกเราภาวนานะเพื่อจะสู้กับกิเลสไม่ได้ภาวนาเพื่อสิ่งอื่นเพราะกิเลสคือศัตรูของเราวิธีจะสู้กับกิเลสก็ต้องมีความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวเรียกว่าสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่รู้ว่าตอนนี้เราจะสู้กับกิเลสรู้วิธีว่าเราจะมีสติระลึกรู้เท่าทันร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะแล้วสติเราจะแข็งแรงมากขึ้นอันนี้ยกตัวอย่างการใช้กายเป็นวิหารธรรมการใช้เวทนาเป็นวิหารธรรมนั้นก็ประณีตขึ้นไปอีกหน่อยทีแรกเราก็อาจจะดูเวทนาทางกายอย่างเรานั่งอยู่เนี่ยรู้สึกไปนั่งไปสักพักหนึ่งความปวดความเมื่อยมันแทรกเข้ามาเราก็จะเห็นโอ้ร่างกายนี้ทีแรกสบายดีตอนนี้ความสบายหายไปแล้วมันปวดมันเมื่อยมันเจ็บมันคันนี่เรามีสติรู้ทันความรู้สึกที่เกิดขึ้นในกายหรือถ้าไม่ชอบตรงนี้เราก็รู้ทันเวทนาทางใจในใจเราอะนะจิตทุกดวงต้องประกอบด้วยเวทนาคือความรู้สึกรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์จิตของพวกเรามีเวทนาสามอย่างประเดี๋ยวก็สุขประเดี๋ยวก็ทุกข์ประเดี๋ยวก็เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ถ้าเป็นจิตพระอรหันต์นะจะเหลือเวทนาสองอย่างเป็นจิตที่มีความสุขเรียกโสมนัสเวทนากับจิตที่เป็นอุเบกขาไม่สุขไม่ทุกข์มีสองอย่างจิตของเรามีเวทนาสามอย่างถ้าเราจะดูเวทนาไม่ใช่เรื่องยากเลย
คอยรู้ทันใจของเราสุขก็รู้ใจของเราทุกข์ก็รู้ใจของเราเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้มันยากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้ใจเราสุขหรือทุกข์หรือเฉยๆไม่เห็นยากตรงไหนเลยเหมือนกับที่ว่าตอนที่ร่างกายหายใจออกหายใจเข้าจะรู้ร่างกายหายใจออกหายใจเข้ายากไหมไม่เห็นมันจะยากตรงไหนเลยแต่เราละเลยที่จะรู้ต่างหากธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนนะพวกเราทำได้ถ้าเราจะทำแต่ถ้าเราละเลยเราก็ทำไม่ได้อย่างเราดูกายไม่เห็นยากเลยร่างกายหายใจอยู่รู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกเห็นจะยากตรงไหนเลยหรือร่างกายเราสุขร่างกายเราทุกข์อะไรไม่เห็นจะยากเลยหรือจิตใจเราสุขจิตใจเราทุกข์จิตใจเราเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ไม่เห็นจะดูยากตรงไหนเลยหัดรู้ไปเรื่อยๆหัดรู้บ่อยๆขณะนี้ใจเราสุขก็รู้ใจเราทุกข์ก็รู้ใจเราไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้ไปทำดูนะเราจะรู้จริงๆมันไม่ยากหรอกมันยากเพราะไม่ทำเลยคิดว่าธรรมะมันลึกลับเหลือเกินนี่ถ้าดูกายก็ยังไม่ถนัดไม่ชอบดูเวทนาก็ยังไม่ชอบจะดูจิตก็ได้จิตตานุปัสสนาแต่จะดูจิตที่เป็นกุศลอกุศลเริ่มต้นให้ดูที่จิตที่เรามีจริงๆนะส่วนใหญ่ก็คือจิตอกุศลอย่างหลวงพ่อนะเป็นคนขี้โมโหพื้นจิตเป็นคนมีโทสะเยอะหลวงปู่ให้ดูจิตหลวงปู่ดูให้ดูจิตหลวงพ่อก็ดูทั้งวันเลยเดี๋ยวก็จิตก็โกรธดูไปมันไม่โกรธแล้วเดี๋ยวมันก็หงุดหงิดเรื่องนั้นเดี๋ยวก็รำคาญเรื่องนี้นี่จิตตระกูลโทสะไม่เห็นจะยากเลยรู้ว่าตัวเองกำลังโกรธพอเรารู้ว่าจิตกำลังโกรธนะพอรู้ทันปุ๊บไอ้จิตที่โกรธมันดับอัตโนมัติไม่ต้องไปดับมันนะเพราะงั้นเวลาเราภาวนาในขั้นนี้เราไม่ได้ละกิเลสนะทันทีที่สติเกิดกิเลสละเองดับเองไม่ต้องไปละมันอย่างเรากำลังโกรธอยู่แล้วเรามีสติรู้ทันว่าจิตโกรธรู้ว่ามันกำลังโกรธนะความโกรธจะดับจิตจะกลายเป็นจิตไม่โกรธเนี่ยหลวงพ่อเริ่มต้นดูจิตดูคู่เดียวเองที่จิตโกรธกับจิตไม่โกรธจิตมีโทสะกับจิตไม่มีโทสะพอเราดูตัวนี้ได้ต่อไปรู้ดูได้ละเอียดมากขึ้นจิตมีราคะก็รู้จิตไม่มีราคะก็รู้มีราคะจิตโลภอยากดูรูปอยากฟังเสียงอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัสที่ดีอยากคิดอะไรที่มันเพลิดเพลินสนุกสนานเนี่ยจิตมีความโลภตัวตัณหาตัวอยากนี่คือตัวโลภะอย่างหนึ่งนะเป็นตัวโลภะตัวโลภที่มีกำลังแรงกล้ากลายเป็นตัวตัณหาคือผลักดันเราอาการของจิตนะถ้าโทสะเนี่ยจิตมันจะพยายามผลักอารมณ์ออกไปมันจะดันอยากโยนทิ้งออกไปอย่างเราเกลียดขี้หน้าคนนี้นะเราอยากให้มันกระเด็นออกไปไกลๆโลภะหรือราคะเนี่ยกลับข้างเราอยากดึงอารมณ์ที่ชอบใจเข้ามาหาตัวเองอย่างเราเห็นแมวน่ารักใช่ไหมอยากอุ้มอยากกอดเนี่ยอยากดึงเข้ามาถ้าเกลียดก็อยากผลักออกไปนี่เป็นอาการทางใจนะเวลามีโทสะเนี่ยจิตมันจะผลักอารมณ์เวลามีโลภะมีราคะจิตอยากดึงอารมณ์เข้ามาเวลามีโมหะตัวนี้ดูยากที่สุดมันไม่รู้เลยว่าตอนนี้มีอารมณ์อะไรมันหลงมันไม่รู้เนื้อรู้ตัวถ้าหัดดูจิตตานุปัสสนานะหัดจากของที่เรามีบ่อยๆคนไหนขี้โมโหเราก็ดูไปทั้งวันจิตมีแต่จิตโกรธกับจิตไม่โกรธ
คนไหนขี้โลภเห็นอะไรก็อยากได้หมดเลยก็ดูจิตโลภก็เห็นทั้งวันมีแต่จิตโลภกับจิตไม่โลภถ้าภาวนาได้ละเอียดขึ้นนะเราเห็นจิตหลงกับจิตไม่หลงจิตหลงกับจิตไม่หลงดูยากนิดนะถ้าอยากดูจริงต้องมีลูกเล่นทำกรรมฐานอันหนึ่งนะแล้วถ้าจิตเราลืมอารมณ์กรรมฐานนั่นแหละเราหลงแล้วทีแรกหลงยาวฝึกบ่อยๆมันจะหลงสั้นลงสั้นลงเช่นเราอยู่กับหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จิตมันลืมมันหลงไปมันก็ลืมการหายใจลืมพุทโธไปคิดเรื่องอื่นทีแรกก็หลงไปคิดเรื่องอื่นนานๆพอฝึกมากเข้าก็หลงสั้นลงนะสติเร็วขึ้นเพราะสติมันจำสภาวะหลงได้แม่นจิตมันจำสภาวะหลงได้แม่นสติมันก็เกิดสติเป็นอนัตตาสั่งให้เกิดไม่ได้นะสติเกิดเพราะว่าจิตมันจำสภาวะได้แม่นยำจิตจำสภาวะได้แม่นยำเพราะจิตเห็นสภาวะเนืองๆเห็นบ่อยๆเพราะในสติปัฏฐานท่านจะบอกให้รู้เนืองๆรู้กายในกายเนืองๆรู้เวทนาในเวทนาเนืองๆรู้จิตในจิตเนืองๆรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆแล้วจิตมันจำสภาวะได้แล้วสติเกิดเองยากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้ใจเราโกรธหรือไม่โกรธยากไหมจะรู้ว่าใจเราโลภหรือไม่โลภยากไหมจะรู้ว่าใจเราหลงหรือไม่หลงไม่เคยฝึกก็ยากกันแหละอย่าเราขับรถอยู่คนมาขับรถปาดหน้าเรานะเราโกรธสัญชาตญาณของเราพอเราโกรธเราจะไปมองให้คนที่ปาดเราพยาบาทเราจะต้องไปแก้แค้นไปปาดคืนเนี่ยพอโทสะเกิดแล้วมันก็ไปดูไอ้คนที่ทำให้เราโกรธแทนที่จะมาดูว่าใจกำลังโกรธมันกลับข้างกันนะมันกลับกันนิดเดียวเท่านั้นแหละถ้าจะหลงออกไปก็หลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้ากระทบอารมณ์แล้วนะโทสะเกิดเนี่ยแทนที่ไปดูคนที่ทำให้โกรธหรือได้ยินเสียงด่าหรือได้ยินจะนอนหลับแล้วหมามาเห่าหนวกหูโทสะเกิดเราจะไปสนใจหมาไอ้หมาตัวนี้มาเห่ากลางคืนน่ารำคาญแม้เราจะไปสนใจของข้างนอกเราพลิกนิดเดียวมาสนใจที่ใจตัวเองคนเขาปาดหน้าเราโกรธเห็นใจที่โกรธเราจะนอนหมามาเห่าหนวกหูเราโกรธหมารู้ว่าใจเราโกรธไม่ใช่รู้จักหมานะไม่ได้ไปสนใจหาหมาอย่าก้อนหินไปกว้างมันเนี่ยมันกลับข้างกันนิดเดียวนะแต่ว่าผลเนี่ยจะต่างกันเยอะเลยถ้าออกนอกเราก็แสวงหาโลกไปไม่สิ้นสุดถ้าย้อนกลับเข้ามารู้ถึงจิตใจตัวเองเราแสวงหาธรรมซึ่งมีจุดที่สิ้นสุดแสวงหาอารมณ์ทางโลกนะไม่มีวันสิ้นสุดหรอกมันจะอยากไปเรื่อยๆย้อนกลับเข้ามานะแสวงหาธรรมในจิตของเราเนี่ยมันมีจุดที่สิ้นสุดสรุปแล้วก็คือมันไม่ยากหรอกสติปัฏฐานนะถ้าตั้งใจที่จะสู้กิเลสเพราะฉะนั้นถ้าเรามีใจคิดจะสู้กิเลสนะแล้วเรามาเจริญสติแล้วจะขยันเจริญสตินะเรารู้ว่าตอนนี้เรายังเป็นทาสอยู่ตอนนี้เรายังเป็นนักโทษอยู่ใจเราคิดสู้ก็มาสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆดูกายได้ดูกายไปดูเวทนาได้ดูเวทนาไปดูจิตได้ดูจิตไปตอนที่หลวงพ่อฝึกนะก่อนเจอหลวงปู่ดูลนะหลวงพ่อก็ไปอ่านคำสอนครูบาอาจารย์ทั้งหลายบางทีท่านก็สอนเรื่องกายหลวงพ่อก็เข้าสมาธิไปดูกายกำหนดดูผมก็หายไปเห็นหนังศีรษะดูหนังศีรษะก็ลอกหายไปเห็นหัวกะโหลกดูหัวกะโหลกหัวขาดไปเลย
ดูตัวเนี้ยเนื้อหนังหายไปหมดเหลือกระดูกดูกระดูกระเบิดเปรี้ยงเลยแล้วจิตมันก็ส่งตัวขึ้นมาไม่ร่างกายหายไปแล้วเหลือแต่จิตไปต่อไม่เป็นแล้วจิตมันไม่ชอบดูกายมันรู้สึกตื้นรู้สึกไม่สนุกที่จริงท่านชอบดูกายท่านว่าดูกายสนุกนะแต่หลวงพ่อดูกายแล้วจิตมันไม่ชอบอ่ะจริตนิสัยมันไม่ชอบไปเจอหลวงปู่ดูลเข้าไปกราบท่านบอกหลวงปู่ครับผมอยากปฏิบัติหลวงปู่ท่านพิจารณาอยู่พักใหญ่นะท่านก็สอนหลวงพ่อให้ดูจิตเอาเลยพ่อก็มาดูเวลาที่เราดูจิตนะเราเห็นทีแรกเห็นสองอันแรกเห็นความรู้สึกสุขทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ที่เกิดขึ้นกับจิตอีกอันหนึ่งเห็นกุศลอกุศลที่เกิดขึ้นกับจิตเวลากระทบอารมณ์แล้วจิตมีความสุขเนี่ยถ้าเราดูไม่ทันตัวนี้นะราคะมันจะเกิดถ้ากระทบอารมณ์แล้วมีความทุกข์เกิดขึ้นมีทุกขเวทนาหรือโทมนัสเวทนาทางใจเกิดขึ้นโทสะจะเกิดกิเลสมันแทรกตัวตามเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆมาถ้าอารมณ์มันเบาบางเฉยๆมักจะหลงง่ายโมหะจะแทรกนี่ที่หลวงพ่อดูจิตดูใจแล้วที่แรกดูจิตสุขทุกข์เฉยๆดูได้ละเอียดขึ้นเพื่อเห็นเวลาสุขราคะก็แทรกเวลาทุกข์โทสะก็แทรกเวลาเฉยๆก็โมหะชอบแทรกเพราะฉะนั้นเวลาที่หลวงพ่อดูจิตนะมันจะคล่อมระหว่างเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานกับจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่จะดูไปเรื่อยๆสุดท้ายเราก็เห็นนะเวทนาไม่ใช่จิตสังขารความปรุงดีปรุงชั่วก็ไม่ใช่จิตเห็นเวทนาเป็นอนัตตาเราสั่งไม่ได้เราสั่งได้ไหมให้จิตมีความสุขสั่งได้ไหมว่าห้ามจิตทุกข์สั่งไม่ได้เนี่ยตามรู้ไปเรื่อยแล้วก็เข้าใจเวทนานอกจากว่ามันไม่เที่ยงแล้วนะสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงเฉยๆก็ไม่เที่ยงเรายังสั่งไม่ได้เรายังเลือกไม่ได้นี่คืออนัตตาแล้วตรงกุศลอกุศลทั้งหลายกุศลเที่ยงไหมไม่เที่ยงอย่างศรัทธาบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีวิริยะบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีสติบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีปัญญาบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีอกุศลก็สั่งไม่ได้ห้ามโลภได้ไหมห้ามโกรธได้ไหมห้ามหลงได้ไหมห้ามไม่ได้นะอย่าตั้งใจจะไปเดินห้างเล่นจะไปเดินเล่นๆไม่ซื้ออะไรขาดสตินิดเดียวซื้อของมาเยอะแยะเลยใจมันโลภมันห้ามไม่ได้แล้วมันไม่รู้ทันก็เลยถูกความโลภครอบงำไปซื้ออะไรเยอะแยะจนเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะเลยก็รูดบัตรเนี่ยพอเฝ้าสังเกตจิตใจตัวเองเรื่อยๆก็เห็นสังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วทั้งหลายแหล่เนี่ยล้วนแต่ไม่เที่ยงดีก็ไม่เที่ยงชั่วก็ไม่เที่ยงสังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วเนี่ยบังคับไม่ได้สั่งไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจนี่คืออนัตตาสั่งไม่ให้โลภมันก็จะโลภสั่งไม่ให้โกรธมันก็จะโกรธอย่างผู้หญิงบางคนนะทะเลาะกับสามีตั้งใจชาตินี้ไม่เอาแล้วไม่คบกับมันแล้วเขามาอ้อนประเดี๋ยวเดียวยอมอีกแล้วกลับไปคืนดีนะเพราะใจมันสั่งไม่ได้จริงเนี่ยพอเราภาวนาเรื่อยๆนะปัญญามันเกิดแล้วก็จะเห็นว่าเวทนามันก็ไม่เที่ยงเวทนาก็เป็นอนัตตาสังขารความปรุงดีชั่วก็ไม่เที่ยงเป็นอนัตตาภาวนาเรื่อยๆต่อไปก็จะเข้าไปเห็นว่าจิตเองก็ไม่เที่ยงจิตก็เกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตไม่ได้มีดวงเดียวนะถ้าใครสอนเราว่าจิตมีดวงเดียวให้รู้เลยว่าเขายังเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ใช่พระอริยะหรอกถ้าคิดว่าจิตมีดวงเดียวนะแล้วจิตเกิดดับ
ทั้งวันทั้งคืนจิตพระอรหันต์เกิดดับไหมเกิดดับเดี๋ยวก็เกิดที่ตาเดี๋ยวก็เกิดที่หูเดี๋ยวเกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจเพียงแต่จิตพระอรหันต์ไม่เสพอารมณ์เท่านั้นเองต่างกันตรงนี้แหละไม่ใช่คิดไม่เป็นนะคิดเก่งนะให้คิดแบบไม่มีอคติด้วยซ้ำไปงั้นไปทำเอานะอย่างถ้าเราดูกายเรื่อยๆเราก็เห็นร่างกายเราทำไมต้องหายใจออกต้องหายใจเข้าหายใจออกก็เพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจเข้าหายใจเข้าเพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจออกร่างกายเราทำไมต้องเปลี่ยนอิริยาบถก็นั่งนานมันก็ทุกข์เดินนานก็ทุกข์นอนนานก็ทุกข์ยืนนานก็ทุกข์มันเปลี่ยนอิริยาบถเพราะว่ามันถูกความทุกข์บีบคั้นมันเปลี่ยนหายใจเข้าหายใจออกเพราะมันถูกความทุกข์บีบคั้นเนี่ยค่อยๆดูเรื่อยๆแล้วโอ้ร่างกายนี้มีแต่ทุกข์นะแล้วดูไปเรื่อยๆเราเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราร่างกายเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุเป็นที่ประชุมของธาตุสี่ดินน้ำไฟลมตั้งอยู่ในช่องว่างคืออากาศธาตุสเปซอากาศธาตุไม่ใช่แอร์นะไม่ใช่แอร์ไม่ใช่อากาศอย่างนี้ไม่ใช่ลมแต่คือช่องว่างที่เรียกอากาศธาตุถ้าไม่มีช่องว่างไอ้ตัวนี้ตั้งอยู่ไม่ได้ไม่มีที่ตั้งงั้นพอเราภาวนาดูกายเรื่อยๆเราเห็นร่างกายเป็นแค่วัตถุหายใจเข้าหายใจออกไหมมีลมไหลเข้าลมหายใจออกดื่มน้ำเข้าไปปัสสาวะออกเนี่ยธาตุมันไหลเข้าไหลออกกินอาหารเข้าไปก็ขับถ่ายออกร่างกายนี่เหมือนเครื่องจักรตัวหนึ่งมีอินพุตใส่เข้าไปมีเอาต์พุตออกมาไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรากินแล้วไม่ถ่ายได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวอะไรเขาเรียกอะไรปีเสียรู้จักไหมปีเสียกินอย่างเดียวถ่ายไม่เป็นมันจะตายในเวลาอันสั้นเลยตัวเนี้ยเพราะธาตุมันไม่หมุนเวียนอย่าไปเชื่อนะไอ้ตัวประหลาดเนี่ยมันผิดธรรมชาตินี่เรามีสติอยู่กับร่างกายเลยรู้เลยร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดร่างกายเป็นเพียงธาตุที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงถ้าเราดูเวทนาทางกายทางใจเราก็จะเห็นเวทนาทั้งหลายไม่เที่ยงเวทนาทั้งหลายเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ถ้าดูจิตที่เป็นกุศลอกุศลเราก็เห็นนะกุศลอกุศลไม่เที่ยงกุศลอกุศลบังคับไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจเนี่ยภาวนาเรื่อยๆนะแล้วมาถึงตัวจิตเองก็ไม่เที่ยงดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืนเดี๋ยวก็เป็นจิตรู้เดี๋ยวก็เป็นจิตหลงเดี๋ยวเป็นจิตรู้เดี๋ยวเป็นจิตเพ่งเดี๋ยวเป็นจิตที่เป็นกุศลเดี๋ยวเป็นจิตอกุศลเดี๋ยวเป็นจิตสุขเดี๋ยวเป็นจิตทุกข์เดี๋ยวเป็นจิตที่ไปเกิดทางตาไปรู้รูปไปดูรูปเดี๋ยวเป็นจิตที่ไปเกิดทางหูไปฟังเสียงเดี๋ยวเป็นจิตที่เกิดทางจมูกไปดมกลิ่นเดี๋ยวจิตที่เกิดที่ลิ้นไปรู้รสเดี๋ยวจิตเกิดทางผิวกายเนี่ยก็สัมผัสความรู้สึกทางกายเดี๋ยวจิตไปเกิดทางใจไปรู้ธรรมารมณ์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นจิตเกิดดับตลอดเวลานะถ้าเราเห็นจิตเที่ยงแล้วก็เป็นวิชชาทิฏฐิเรียกสัสสตทิฏฐิสัสสตทิฏฐิได้คิดว่ามีตัวหนึ่งเที่ยงคงที่ถาวรไปฝึกเรื่อยๆนะแล้วเราจะรู้เลยว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับร่างกายที่หายใจออกเกิดแล้วก็ดับกลายเป็นร่างกายหายใจเข้าเกิดแล้วก็ดับร่างกายยืนเกิดแล้วดับร่างกายนั่งร่างกายนอนร่างกายเดินเกิดแล้วก็ดับความสุขความทุกข์ในร่างกายเกิดแล้วก็ดับความสุขความทุกข์ความเฉยๆทางจิตใจเกิดแล้วก็ดับกุศลอกุศลทั้งหลายเกิดแล้วก็ดับจิตทั้งหลายที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดแล้วก็ดับถึงจุดหนึ่งจิตมันสรุปรวบยอดได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดา
สิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดาถ้าเห็นตรงนี้นี่คือภูมิจิตภูมิธรรมของพระโสดาบันนะเพราะถ้าจะเป็นโสดาบันเดินตามอย่างที่บอกนี่แหละฝึกไปเดี๋ยววันหนึ่งเราก็รู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดาเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแต่ดับทั้งสิ้นแสดงว่าอะไรแสดงว่าไม่มีตัวตนถาวรใดๆเลยไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวเราเนี่ยเป็นความหมายรู้ผิดเป็นความคิดผิดเป็นความเชื่อผิดเท่านั้นเองถ้าเรามาเจริญสติปัฏฐานเราก็จะรู้เลยว่าตัวเราไม่มีแต่ของที่เกิดแล้วดับนะนี่คือเส้นทางเดินที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเดินนะเดินอยู่ในรูในทางของการเจริญสติปัฏฐานนี่แหละเป็นของวิเศษที่สุดเลยในทางโลกหลวงพ่อก็เรียนมาเยอะนะทางโลกวิชาทางโลกอ่ะมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกอย่างเห็นบางคนเรียนหมอเรียนไปทำงานประเดี๋ยวเดียวต้องอบรมใหม่ละวิชาการมันเปลี่ยนอีกแล้วเนี่ยวิชาทางโลกมันไม่หยุดนิ่งนะไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นอ่ะเรียนฟิสิกส์ไปควอนตัมไปอะไรเท่านั้นไปเรื่อยๆไม่จบแต่วิชาสติปัฏฐานมีที่จบนะโลกไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีที่จบแต่ธรรมมีจุดที่จบวันนี้เทศให้ฟังตอนนี้ยากไปเปล่าก็ไม่รู้พวกคนเก่งๆมานั่งอยู่ข้างหน้าเป็นแถวเลยก็เลยเทศยากตอนหลังต้องอัญเชิญไปนั่งท้ายห้องบ้างจะได้เทศง่ายขึ้นพักแป๊บหนึ่ง หมอเริ่มมองหน้าแล้วได้ยินเสียงไก่ขันเสียงที่กระทบหูเราเอกมันไม่ได้บอกว่าเสียงไก่นะใจเราเข้าไปสำคัญมั่นหมายเอาสัญญาไปแปลที่เสียงไก่สังขารนี่อาจจะปรุงร้องเก่งนี้ตัวน่าจะโตเริ่มคิดแล้วหรือตัวอย่างนี้ขนาดอย่างนี้เต็มหม้อแกงนะไปเรื่อยเลยสังขารเนี่ยตัวสังขารนะใจก็เกิดโลภะอยากกินแกงไก่เนี่ยกระบวนการนะไปเรื่อยเบอร์หนึ่งนั่งสมาธิทำอานาปานสติก่อนนอนทุกคืนถ้าไม่มีจิตให้ดูจะดูเวทนาที่สั่นไหวระยิบระยับทั่วกายเน้นเจริญสติตั้งแต่ตื่นจนหลับมีอานาปานสติเป็นเครื่องอยู่มีสติปัญญาอัตโนมัติมีหลงบ้างหาทางหลุดพ้นแต่ก็ไม่พ้นสักทีจนจิตจำนนแล้วว่าไม่มีทางอื่นนอกจากการรู้จิตไปซื่อๆความจงใจในการปฏิบัติลดลงเหลือแต่รู้สภาวะธรรมขอคำแนะนำครับดูอีกนะมันยังมีจิตมันเป็นเราผู้ดูอยู่ยังแสวงหาความหลุดพ้นอยู่ไม่ห้ามนะมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นยังไงซื่อๆรู้ซื่อๆไปดีแล้วล่ะที่ทำตัวนี้เราไปหน่วงรวบจิตเข้ามารู้สึกไหม
ว่าเราต้องรู้อาการของจิตนะกระทั่งในฌานสมาบัตินะจิตมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งอะไรหรือจิตมันรู้รวมเข้ามารู้ไปเรื่อยๆเห็นว่ามันทำงานเองนะมันไม่ใช่ตัวเราของเราเบอร์สอง เบอร์สองนั่งสมาธิฟังธรรมสลับกับดูลมระหว่างวันดูกายผัสสะเวทนาและสังขารสลับกันราคะมานะแรงสติจับสภาวะได้แม่นค่อนข้างเร็วทานศีลดีขึ้นเห็นธรรมะเป็นคู่มีจิตต้องมีอารมณ์เห็นความสืบเนื่องของกระแสจิตที่บังคับไม่ได้บางครั้งก็เห็นว่าทั้งคนสัตว์สิ่งของก็เป็นแบบนั้นเข้าสมาธิได้เป็นขณะอยากต่อยอดการทำสมาธิครับเอาความหลุดพ้นก่อนนะสมาธิเป็นของแถมที่ทำอยู่ดีนะอย่าเสียเวลาไปฝึกสมาธิตอนนั้นไม่จำเป็นละที่เขาฝึกสมาธิเพื่อจะให้จิตมีกำลังเข้ามาถึงจิตถึงใจได้เข้ามาถึงจิตถึงใจแล้วก็เรียนธรรมะตรงนี้เลยตรงนี้ไปน้อมจิตให้นิ่งรู้สึกไหมเนี่ยรู้ทันนะคอยรู้ทันไปเลยจิตมันปรุงแต่งตลอดละเวลามันอยากดีมันไปน้อมให้นิ่งๆเข้ามาก็ให้รู้ทันนี่เราหลงความปรุงแต่งแล้วจิตหลงอยู่ในภพแล้วหลงอีกแล้วรู้สึกไหมไม่รู้สึก จิตงงรู้สึกไหมรู้ตรงนั้นไม่รู้เอาปัจจุบันเกิดงงรู้ว่างงตัวนี้ตอนนี้จงใจปฏิบัติรู้สึกไหมเลิกอย่าจงใจรู้ไปธรรมดาเก่งนะพอบอกว่าอย่าจงใจนะจิตมันลดระดับลงรู้สึกไหมรู้สึกไปรู้สึกความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยต่อไปเราจะเห็นว่าตัวเราไม่มีหรอกแอบไปชำเลืองแล้วรู้สึกไหมไปชำเลืองดูจิตตัวเราไม่มีฝึกได้ดีนะเบอร์สองคนละแบบกับเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งเขาฝึกทางสมาธิไปเดินปัญญาในสมาธิของเราอยู่ตรงนี้แหละเดินเลยไม่ต้องเสียเวลาทำได้ดีอยู่นะเบอร์สองสว่างผ่องใสดีเบอร์สามมีสติรู้กายและตามรู้ใจตามสภาวะที่เกิดขึ้นมามีกายเป็นวิหารธรรมเวลาที่จิตตั้งมั่นจะเห็นว่ากายไม่ใช่ของเราเวลาที่ไหลไปในความคิดรู้ไม่ทันแล้วปรุงแต่งขึ้นมาจะเกิดทุกข์จะรู้สึกแยกจิตออกไปแล้วเห็นว่าจิตไม่ใช่เราที่ปฏิบัติอยู่ถูกไหมคะถูกนะต้องทำไปเรื่อยๆแหละใจต้องเข้มแข็งนะอย่าให้ความรู้สึกอะไรมาครอบงำใจเรามีความรู้สึกอะไรแทรกเข้ามาคอยรู้ทันใจเราก็จะอิสระอย่างตอนนี้ใจไม่อิสระรู้สึกไหมใจเรายังไม่ปกติขนาดนี้มันทื่อๆอยู่ปล่อยซิปล่อยอย่าจงใจปฏิบัติยิ้มหวานต้องอย่างนี้นะจิตอย่างนี้ถือจะใช้ได้นะไม่ดีหรอกเสียเวลาเบอร์สี่ใช้จิตปกติได้แหละเรียนรู้ความจริงของกายของใจเบอร์สี่
รู้สึกตัวในชีวิตประจำวันได้บ่อยขึ้น ทุกๆวันดูกายเคลื่อนไหว ดูจิตทำงาน รู้ทันบ้าง หลงยาวบ้าง หลงสั้นบ้าง เห็นว่าความเป็นเราเบาบาง และบางครั้งก็ไม่มีตัวเราในที่ไหนๆไม่ทราบว่าเห็นได้จริง หรือหลงคิดไปเองคะ เห็นจริงนะแต่มันยังเจือคิดอยู่เรื่อยๆฟุ้งซ่านนะอย่างช่างฟุ้งซ่านอยู่และอย่าที่การทำสมถะนะทำในรูปแบบทำไปให้จิตอยู่ในอารมณ์ได้พักผ่อนได้อยู่กับตัวเองไม่วอกแวกใจยังชุบไปเรื่อยยิ้มรู้สึกไหมเห็นร่างกายยิ้มเห็นร่างกายขยับเนี่ยจิตต้องมีเครื่องอยู่นะไม่งั้นมันหลงไปหลงแวบอยู่แล้วรู้สึกไหมเนี่ยอยู่กับกายไว้จิตหลงมันจะหลงไม่ยาวเบอร์ 5 เบอร์ 5เห็นทุกข์อยู่กลางหน้าอกแล้วดับลงเห็นจิตตื่นจากภวังค์นั่งสมาธิเห็นร่างกายเวทนาจิตอยู่คนละส่วนจิตด่าหลวงปู่มันก็ไม่กลัวเห็นเสียงที่ด่าชัดเจนไม่ใช่เสียงเราไม่ใช่ความคิดเรานั่งสมาธิดูมันด่าตัวโยกเห็นเกิดดับเห็นแสงรู้ทุกข์รู้สุขกิเลสหายมีความสุขแค่15 วันในชีวิตประจำวันเห็นมารหัวเราะเยาะใจสะเทือนขอหลวงปู่สั่งสอนค่ะก็ทำไป ตอนนี้จิตอยู่ข้างนอกรู้สึกไหมถ้าจิตไปข้างนอกรีบรู้นะรู้ที่กายรู้ที่ใจของเราเองได้เดินต่อไปได้เรื่อยๆก็น่าเก่งหรอกแต่อย่าให้จิตมันกระจายออกไปถ้าเราเดินปัญญาแล้วก็จิตสมาธิเราไม่พอนะไม่ตั้งมั่นนะมันจะถูกวิปัสสนูหลอกได้นะงั้นเรื่องสมาธิทิ้งไม่ได้จิตต้องตั้งมั่นมีกำลังอยู่กับตัวเองภาวนาได้ดีนะจิตตัวนี้กับตะกี้ต่างกันแล้วรู้สึกไหมตะกี้ไปอยู่ข้างนอกเนี่ยเข้ามาแล้วนะเข้ามามีปีติเกิดขึ้นรู้ว่ามีปีติถ้าไปอยู่ข้างนอกว่างๆไม่มีอะไรให้ดูสบายอย่างเดียวถ้าจิตเข้าฐานนะมันเดินปัญญาแล้วเห็นต่อไปมันจะเห็นนะมีแต่ทุกข์แล้วเข้ามาดูไม่ใช่ออกข้างนอกไปตรงนี้สังเกตไหมไอ้คนที่ดูยังเป็นเราอยู่เนี่ยถ้าเราจิตเราอยู่ข้างนอกเราจะเห็นว่าไม่มีเราเลยนะเพราะเราไม่ได้อยู่ข้างนอกอยู่ที่จิตเนี่ยอย่าแสวงหาถ้าพอดูจิตแล้วชักดูไม่รู้เรื่องกลับมารู้สึกกายเลยเห็นร่างกายนั่งเห็นร่างกายนั่งกระพริบตารู้สึกจิตมีกำลังขึ้นมาจะกลับไปดูจิตได้จิตเบิกบานขึ้นมารู้สึกไหมเนี่ยจิตมันจะมีความเปลี่ยนแปลงทีละช็อตนะรู้ไปสบายๆตัวนี้จิตเคลื่อนออกไปเห็นไหมไปดูนะไปทำค่อยๆฝึกไปทำได้ดีแล้วละเบอร์ 6เบอร์ 6
นั่งสมาธิเดินจงกรมทุกวัน รู้ว่าความอยากทำให้ใจเป็นทุกข์ วันก่อนจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว รู้สึกอัศจรรย์มาก เบาสบายมีความสุข แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน รักษาศีลได้ดีขึ้น ความโลภโกรธลดลง ขอคำแนะนำครับ ไปทำอีกไปทำถูกแล้ว ทำได้ดีนะ เบอร์ 7 เบอร์ 7 ภาวนาหายใจเข้าพุทธออกโท หลงแล้วรู้ ระหว่างวันดูร่างกายเคลื่อนไหว จิตหลงแล้วรู้ เดินปัญญาดูกายและดูจิตไปกระทบอารมณ์ทางอายตนะ6ดูเวทนา เป็นคนโทสะแรง เมื่อจิตไปกระทบอารมณ์ที่ไม่พอใจ เห็นความโกรธเกิดขึ้นที่หน้าอกขึ้นถึงศีรษะ แล้วจิตหลงเข้าไปรับเอาอารมณ์ไม่พอใจ เมื่อมีจิตผู้รู้ จิตที่หลงไปก็ดับ ปฏิบัติอยู่ในแนวทางไหมครับ อยู่นะ แล้วคอยรู้ทันกิเลสตัวเองเรื่อยๆดี ตัวหนึ่งต่อไปอาจจะเด่นขึ้นมานะคือตัวเซลล์ตัวมานะนะคอยดูเพราะนะเก่งนะดี เบอร์ 5 จิตหลงรู้สึกไหมเบอร์ 5 จิตเราไหลไปแล้วเห็นไหมมันออกไปแล้วไม่ต้องฝึกนะจิตออกแล้วรู้จิตออกแล้วรู้นะต้องฝึกตัวนี้เยอะๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดรู้อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวมันฟุ้งไปถ้าจิตมันไม่ตั้งมั่นเบอร์ 8 เบอร์ 8 รักษาศีล 5ในรูปแบบเปลี่ยนจากนั่งเป็นเดิน หลังตื่นนอน2 ชั่วโมง ก่อนนอน1 ชั่วโมง ยังติดเพ่ง มีสติดีขึ้น นั่งสมาธิช่วงสั้นๆ ระหว่างวันคิดว่าแยกกายใจได้ ชีวิตประจำวันใช้พองยุบเป็นเครื่องอยู่ หลงบ่อย เห็นใจทำงาน มีโทสะ อิจฉา โลภ มีมานะ ตัวเองเป็นใหญ่ ฟุ้งซ่านเก่ง ไม่ชอบใจเมื่อกายทุกข์และอยากหาย พื้นฐานใช้ปัญญานำ ควรเน้นดูกายก่อน หรือสลับกับดูจิตคะ สติระลึกรู้อะไรก็เห็นอันนั้นแหละจุดสำคัญคือจิตเราต้องตั้งมั่นนะถ้าจิตเราหลงไปมันจะไม่มีปัญญาหรอกฝึกได้ดีเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยหลวงพ่อดูพวกเราทั้ง8 คนนะดีขึ้นเยอะนะแต่ละคนมีปรับนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแต่ละคนอย่างของเบอร์ 5เนี่ยจิมชอบออกข้างนอกให้รู้ทันตัวที่จิมไปข้างนอกอ่ะมันทิ้งกายตัวเองเก่งนะแต่ละคนโอเคเลยวันนี้เท่านี้นะ